วันนี้เหลืออีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นบทเพลงความรักซึ้งๆเพลงนี้เพลงที่น้ำมีโอกาสได้แต่งน้องเองด้วยนะครับแล้วก็ขอมอบให้กับทุกคนที่มีความรักไม่ว่าจะเป็นในแบบของเพื่อนครอบครัวแฟนนะครับใครมีความรักอยู่กับตัวแล้วเนี่ยให้ตอนเงียบหน่อยข้างหลังก็ใครมีความรักอยู่กับตัวแล้วก็อย่าลืมดูแลความรักนั้นให้ดีที่สุดทำความรักที่อยู่มีเรามีอยู่ตอนนี้วันนี้ให้ดีที่สุดนะครับกับเพลงนี้ครับไม่มีพรุ่งนี้ครับคุณครับ
ก่อนไปนะครับวันนี้ในโอกาสที่ได้มาเล่นคอนเสิร์ตนี้นะครับก็อยากจะขอพูดความรู้สึกสักนิดเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะครับก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งคอนเสิร์ตนี้ที่ได้ร่วมถ่ายทอดผลงานเพลงที่เป็นของพระองค์ท่านนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ที่ได้มาอะไรมาเล่าเรื่องราวของพระองค์ท่านในฐานะของคนดนตรีคนหนึ่งนะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำหรับนั้นนะในฐานะที่เป็นคนดนตรีกันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากนะครับเพราะว่าในเพลงของพระองค์ท่านแต่ละเพลงเนี่ยไม่ใช่เราจะเห็นภาษาที่สลับสลวยนะครับเมโลดี้ที่สวยงามแต่มันจะมีแง่คิดอีกด้วยอย่างเช่นในเพลงแสงเทียนที่ได้ร้องไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับชีวิตอะไรเงี้ยครับซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงพระองค์ท่านในบทบาทของไม่ใช่แค่คนดนตรีแต่เป็นนักคิดนักปรัชญาแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนอีกด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่มาฟังพวกเราร้องเพลงนะครับแต่ว่าวันนี้นะก็ไม่ใช่หนุ่มเชียงใหม่คนเดียวนะครับรู้ไหมใครคนโอ้พูดแค่นี้เขาไม่ออกมาหรอกคนนี้เขาเรียกอะไรต้องแฟนคลับบอกว่าเยอะนะเราไม่ได้พูดนะเราไม่ได้พูดคนนี้เขาชอบเสียงดังๆนะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงดังๆต้อนรับต้อนวันบุญชัยอินทรวัฒน์ด้วยครับเดี๋ยวเขาหน้าบอก
แห้งเลยขอน้ำนิดนึงครับขอน้ำผมด้วยนะครับ